เปิด power นะครับผมอันนี้จะเป็นซีลลิ่งขึ้นอยู่กับความหนาของลูกค้านะครับผมนี้จะเป็นคูลิ่งนะฮะไม่ใช่แช่แถบซีลให้นานขึ้นนะครับผม